คลิปสอนปักลายตัวอักษรลงบนเสื้อมาแล้วค่ะทุกคนคลิปสอนอุปกรณ์แล้วก็แพทเทิร์นของลายนี้มีคนขอมาเยอะมากๆในที่สุดเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะใครสนใจชุดอุปกรณ์ติดตามท้ายคลิปได้นะอันนี้คือแพทเทิร์นที่เราให้มาในชุดนะคะจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นตัวอักษรและส่วนหนึ่งเป็นวิวทิวทัศน์มัดเลือกได้เลยว่าจะปักตัวอักษรตัวไหนคู่กับลายข้างในอันไหนนะคะใครไม่ชอบลายข้างในของเราจะหาภาพมาเองหรือว่าวาดลายเองก็ได้นะอุปกรณ์สำคัญต่อมาคือกระดาษลอกลายและลายน้ำอันนี้เราจะกางออกมาแล้วเอาไว้ทาบนตัวอักษรเราจะร่างลายตัวอักษรก่อนในคลิปนี้เราใช้ปากกาเขียนผ้าหมึกและลายน้ำในการลอกลายแต่ว่าส่วนตัวเราคิดว่าถ้าใช้เป็นดินสอหัวทู่จะง่ายกว่าเพราะว่าเส้นเล็กกว่าและไม่มีปัญหาว่าน้ำหมึกมันจะไปละลายตัวกระดาษค่ะลอกลายเสร็จออกมาเป็นแบบนี้อุปกรณ์ต่อมาที่ต้องใช้คือผ้าสักหลาดหรือผ้าเฟลเพราะว่าเราจะปักลงผ้าเฟลอันนี้ก่อนแล้วค่อยตัดเอาไปติดลงบนเสื้อค่ะกระดาษลอกลายวางทับไว้บนผ้าเฟลแล้วใช้สะดึงครอบผ้าทั้งสองให้ยึดติดกันแบบนี้ค่ะต่อมาเราจะเริ่มปักนะคะซึ่งใครปักไม่เป็นเลยแนะนำให้ไปดูคลิปสอนปักในช่อง YouTube ของ Wonder Warehouse ได้ครั้งนี้เราจะปักด้วยเข็มปักมือเล่มใหญ่และไหมทั้งเส้นแต่ใครอยากปักแบบเล็กละเอียดนะคะเปลี่ยนไปใช้เป็นเข็มเล็กทักขนาดและแบ่งเส้นไหมเป็นเส้นย่อยได้ตอนแรกเราเริ่มจากปักเกสรดอกทานตะวันด้วยไหมสีน้ำตาลนะคะด้วยเทคนิคซาตินสติชหรือการปักทึบค่ะเราจะเริ่มปักเส้นโครงก่อนนะคะด้วยปักเป็นเส้นทะแยงที่ขนาดกันแบบนี้ค่ะโครงนี้มันจะช่วยให้ตอนเราปักเส้นทึบจริงๆมันไม่เบี้ยวนะคะแต่ถ้าเกิดใครปักแม่นเราจะไม่มีโครงก็ได้นะต่อมาเราจะปักเส้นทึบแล้วก็คือปักเป็นเส้นทะแยงที่มันขนานกับเส้นโครงอันนี้แหละค่ะแต่ว่าให้มันเรียงชิดติดกันเลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเราใช้เทคนิคนี้ปักเกสรน้ำตาลทั้งหมดของลายนะคะเสร็จออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อมาเราใช้ไหมเหลืองปักกลีบดอกทานตะวันโดยจากกลีบที่เราล่างเอาไว้นะคะเราปักขึ้นที่ปลายกลีบแล้วก็ปักลงที่ตรงขั้วกลีบที่ติดกับเกสรนะคะจะได้เป็นเส้นสีเหลืองสั้นๆแบบนี้กลีบใหญ่หน่อยอาจจะปักสักประมาณ3เส้นหรือกลีบที่เล็กลงอาจจะเหลือ 1-2 เส้นนะคะก็คือแล้วแต่ตัวขนาดดอกไม้เลยต่อมาส่วนท้องฟ้านะคะเราจะปักไล่จากสีอ่อนไปสีเข้มคือปักจากบนลงล่างนะคะเราใช้จากไหมสีฟ้าอ่อนก่อนเราจะปักเทคนิคช็อตแอนด์ลองสติชนะคะแต่พูดให้ฟังง่ายๆก็คือปักเป็นเส้นสั้นๆสานกันไปสานกันมานะคะแบบนี้ค่ะสังเกตว่าส่วนด้านล่างเราจะเริ่มปักห่างๆไม่ชิดติดกันเพราะเราจะปักสีอื่นมาแทรกค่ะจุดสำคัญที่ต้องระวังนะคะคือตอนนี้เราปักขาตัวเคด้านหน้าเสร็จแล้วเรากำลังจะไปปักขาตัวเคด้านหลังเราจำเป็นต้องตัดไหมแล้วขึ้นเส้นใหม่นะคะห้ามปักโยงด้านหลังข้ามตัวช่องว่างระหว่างขาตัวเคเพราะว่าถ้าเราปักอย่างนั้นนะคะตอนที่เราตัดตัวเคออกมามันจะไปตัดไหมด้านหลังของเราด้วยค่ะต่อมาเราจะปักฟ้าที่มันเข้มขึ้นนะคะปักเป็นเส้นแนวนอนสั้นๆเหมือนเดิมโดยเราจะเติมไปในช่องที่เราเว้นไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆไล่มาให้ทึบขึ้นค่ะพอเสร็จออกมาจะดูเหมือนมีการไล่สีแบบนี้เลยค่ะและอย่าลืมเวลาปักเราจะเว้นตรงช่องระหว่างขาตัวเคนะคะสังเกตด้านหลังเราก็คือจะเว้นเป็นช่องแบบนี้ไม่ปักข้ามนะต่อมาใช้สีน้ำเงินเข้มปักไล่ต่อมาจนเต็มทั้งพื้นที่ท้องฟ้าเลยค่ะส่วนสุดท้ายเราจะมาปักใบไม้สีเขียวด้านหลังนะคะใช้เป็นไหมสีเขียวเข้มก่อนแล้วค่อยไล่เป็นสีอ่อนปักตรงนี้ง่ายสุดๆเลยก็คือปักเป็นเส้นสั้นๆแบบแรนดอมนะคะกระจายไปทั่วๆเลยนะคะพอปักสีเขียวเข้มเสร็จก็ค่อยๆปักสีที่อ่อนลงนะคะพอเสร็จออกมาเป็นแบบนี้ค่ะพอปักเสร็จเราถอดสะดึงออกเลยนะคะเราใช้กรรไกรตัดกระดาษลอกลายส่วนเกินออกนะคะให้เหลือเฉพาะส่วนที่ยังติดกับผลงานเราค่ะจากนั้นเอาทั้งผลงานไปแช่ในน้ำนะคะกระดาษลอกลายและลายน้ำส่วนที่มันเหลือขอบๆอยู่มันจะละลายหายไปหมดเลยจะเหลือแค่ลายปากเราที่ยังปักอยู่บนผ้าเฟลแบบนี้ค่ะต่อมาเราใช้ปากกาเขียนผ้านะคะวาดเป็นเส้นขอบนะคะรอบผลงานของเราแบบนี้เราใช้กรรไกรตัดตัวเคออกมาเลยนะคะจะได้เป็นตัวเคที่มีขอบผ้าเหลือแบบนี้ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาเย็บตัวเคเข้ากับเสื้อกันค่ะเราเอาตัวอักษรวางไปบนตำแหน่งที่เราชอบนะคะเราใช้ปากกาลอกลายและลายน้ำเหมือนกันลอกลายรอบตัวเคไว้เราจะได้รู้เราต้องปักตรงตำแหน่งนี้ค่ะต่อมาเราต้องการกลัดตัวเคนะคะให้อยู่บนตำแหน่งที่เราต้องการปักนะคะเราไม่มีเข็มหมุดเราเลยใช้เป็นเข็มเล็กขนาดอันเล็กๆนะคะมากลัดตัวเคให้ติดกับเสื้อแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ใส่สะดึงได้เลยเสร็จมาพร้อมปักแบบนี้ค่ะเข็มที่เราใช้ปักนะคะแนะนำไม่ใช้เป็นเข็มรุ่นเล็กนะคะเพราะเข็มรุ่นใหญ่ปักแล้วเสื้อมักขาดเป็นรูค่ะเราเอาเข็มรุ่นเล็กนะคะมาร้อยไหม3เส้นย่อยแล้วก็เอาปลายมาทบกันมาเป็นปมไหมของเราก็เลยจะรวมกันเป็น6เส้นย่อยนะคะจะได้เส้นหนาหน่อยแต่ใครอยากทำละเอียดก็ใช้ไหมจำนวนน้อยลงกว่านี้ได้ค่ะวิธีปักขอบเราจะปักเป็นขอบตัวหนอนจริงๆง่ายมากๆเลยนะคะคือเราจะปักเป็นเส้นสั้นๆนะคะครอบตรงช่องที่เราเว้นไว้ตอนต้นนะคะก็คือปักขึ้นนะคะจากข้างนอกตัวเคนะคะแล้วก็ปักลงทับเข้าไปให้ชิดถึงลายที่เราปักไว้ค่ะได้เป็นเส้นสั้นๆแบบนี้เราปักเส้นสั้นแบบนี้เรียงกันไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งขอบรอบตัวเคเลยค่ะปักเสร็จมาเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็ถอดสะดึงแล้วเอาทั้งเสื้อนะคะแช่น้ำเพื่อไล่ปากกาหมึกละลายน้ำออกค่ะหมึกจะละลายหายออกหมดนะคะแห้งออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเสื้อที่ปักด้วยงานปักฝีมือของเราเองถ้าใครอยากทำเป็นของวาเลนไทน์แนะนำชุดอุปกรณ์ของร้านเราได้เลยนะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับมือใหม่มีครบทั้งหมดเลยไม่ต้องไปตามหาที่อื่นเลยสนใจดู description box ด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ